มาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองตาใกล้หนองเม็กตามนโยบายควิกวินสพทมีการตรวจสอบอาคารสถานที่และบริเวณรอบสถานศึกษาโรงเรียนดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนระบบไฟฟ้าน้ำประปาจัดหาโต๊ะเก้าอี้ให้เพียงพอจัดสภาพแวดล้อมภายในให้สะอาดสะดวกและปลอดภัยสำหรับนักเรียนการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัยรอบด้านโรงเรียนดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบบริเวณโรงเรียนและอาคารเรียนรวม 16 จุดรอบบริเวณโรงเรียนเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยผ่านระบบเทคโนโลยีได้ทุกที่ทุกเวลาการให้บริการด้านโภชนาการและด้านสุขภาพโรงเรียนมีบริการนักเรียนเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายอาหารที่ถูกสุขลักษณะและมีการบริการดูแลนักเรียนที่เจ็บป่วยการเฝ้าระวังสถานการณ์จากธรรมชาติโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่เพื่อป้องกันภัยที่เกิดจากภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดจากการหักโค่นซึ่งจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแก่นักเรียนหรือสายไฟขาดได้การป้องกันภัยอุบัติเหตุได้ดำเนินงานสร้างภูมิคุ้มกันในการรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยจากอุบัติเหตุดังนี้โรงเรียนผู้ปกครองและชุมชนร่วมมือกันดูแลการเดินทางเข้าออกโรงเรียนรับส่งตรวจคัดกรองนักเรียนตอนเช้าและเลิกเรียนกิจกรรมงานจราจรโรงเรียนดูแลการใช้รถใช้ถนนให้ความปลอดภัย